ขนาดนี้นะครับได้เกิดพายุระหว่างให้เราทำร้านนะครับลมแรงมากนี่ก็ลมแรงมากครับเมื่อกี้นี่ยังที่ซาลงนะครับดูสังกะสีฝั่งตรงข้ามครับดูคุณวสันต์ครับคุณวสันต์ล็อกเข้าไว้เนี่ยไม่ให้ใครเข้าเลยไงโอ้ถ่ายไปด้วยโอ้ยใช่นะมีพี่อยู่ในห้องคนเดียวอยู่ข้างหน้ากันหมดเละเป็ดโจ๊กเริ่มซาแล้วเริ่มซาโหพี่เต้นน้ำพังเลยเมื่อกี้มันตั้งอยู่เลยเต้นเนี่ยยังดีนะแต่ไม่รู้ว่าหลังคาร้านกูไป